น้องไนท์อยู่ชั้นอนาคามีซึ่งน้องไนท์ไม่ต้องลงมาเกิดแล้วแต่ว่าที่ลงมาครั้งนี้เพราะว่ารับหน้าที่สำคัญที่ยิ่งใหญ่ลงมาน้องอยู่อนาคามีแล้วก็ลดลงมาเป็นพญานาคเพื่อที่จะมาช่วยมนุษย์ในการใช้ชีวิตวิปัสสนากรรมฐานเยอะแยะเลยตั้งหลายคำวิปัสสนาคืออะไรคือการซูมยังคงเป็นประเด็นดราม่าที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่องกรณีน้องไนท์สอนธรรมะด้วยวิธีเชื่อมจิตโดยอ้างตัวว่าเป็นลูกของพระพุทธเจ้าซึ่งนับว่าเรื่องนี้จะยิ่งบานปลายออกไปเพราะเหล่าตัวแทนองค์กรต่างๆนำโดยทนายอนันต์ชัยชัยเดชทนายความชื่อดังในฐานะประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมบุกแจ้งความจับแบบกล่าวรูดทั้งสำนักเนื่องจากเห็นว่าลัทธิดังกล่าวบ่อนทำลายพระพุทธศาสนาขณะเดียวกันก็ตำหนิการเพิกเฉยของสำนักพระพุทธศาสนาที่บอกว่าไม่มีหน้าที่ในการจัดการพร้อมถามกลับดังๆว่าแล้วมันเป็นหน้าที่ของใครถ้าไม่ใช่หน้าที่ของท่านเหตุใดต้องให้ประชาชนออกมารวมตัวกันขับเคลื่อนกันเองล่าสุดสำนักงานพระพุทธศาสนาเคลื่อนไหวแล้วโดยคณะทำงานตรวจสอบกลั่นกรองข้อมูลข่าวสารและการกระทำอันอาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงทางพระพุทธศาสนาได้มีเอกสารชี้แจงระบุว่าตามที่มีการนำเสนอข่าวทางสื่อมวลชนเกี่ยวกับการนำเอาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนามากล่าวอ้างซึ่งเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางว่าคำสอนนั้นเป็นไปตามหลักธรรมที่ปรากฏในพระไตรปิฎกหรือไม่และถามถึงอำนาจหน้าที่ของพศว่าสามารถดำเนินการเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวได้อย่างไรหรือไม่พศขอชี้แจงกรณีดังกล่าวดังนี้ 1. พศมีภารกิจเกี่ยวกับการสนองงานคณะสงฆ์ตามพรบคณะสงฆ์พศ 2505 และที่แก้ไขเพิ่มเติมและกิจการทางพระพุทธศาสนาตามพรบปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมพศ 2545 และกฎกระทรวงแบ่งส่วนราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติพศ 2557 โดยเป็นภารกิจโดยทั่วไปเกี่ยวกับกิจการทางพระพุทธศาสนากรณีมีการเผยแพร่หลักธรรมที่เข้าข่ายบิดเบือนหรือผิดเพี้ยนจากหลักพระพุทธศาสนาพศมิได้นิ่งเฉยโดยได้มอบให้นักวิชาการศาสนาในสังกัดเฝ้าระวังและติดตามตรวจสอบข้อมูลที่บุคคลและกลุ่มบุคคลเผยแพร่ออกมาทางโซเชียลมีเดียตั้งแต่ต้นมาโดยลำดับและได้ประสานไปยังหน่วยงานที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการตรวจสอบตามอำนาจหน้าที่แล้ว 2. ประเด็นการเชื่อมจิตนั้นไม่ปรากฏหลักฐานในพระไตรปิฎกแต่อย่างใดการเชื่อมจิตเพื่อให้บุคคลเข้าถึงธรรมขัดกับธรรมคุณ6ประการซึ่งธรรมของพระพุทธองค์นั้นผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นชัดด้วยตนเองคือผู้ใดปฏิบัติผู้ใดบรรลุผู้นั้นย่อมเห็นประจักษ์ด้วยตนเองไม่ต้องเชื่อตามคำพูดผู้อื่นผู้ใดไม่ปฏิบัติไม่บรรลุผู้อื่นจะบอกก็เห็นไม่ได้อีกทั้งวินยูชนพึงรู้เฉพาะตนคือเป็นวิสัยของวินยูชนจะพึงรู้ได้เป็นของจำเพาะตนต้องทำจึงเสวยได้เฉพาะตัวทำให้กันไม่ได้เอาจากกันไม่ได้รู้ได้ประจักษ์ที่ในใจของตน 3. ประเด็นที่มีบุคคลกล่าวอ้างว่าเป็นอนาคามีแล้วลงมาเกิดเป็นพญานาคก่อนแล้วมาเกิดเป็นมนุษย์ชาตินั้นตามหลักพระพุทธศาสนาผู้ที่บรรลุธรรมถึงขั้นอนาคามีจะไม่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกตามหลักธรรมที่ปรากฏในพระไตรปิฎก 4. ประเด็นที่มีการกล่าวอ้างว่าเป็นลูกพระพุทธเจ้าในชาติก่อนเป็นเจ้าชายสิทธัตถะมาเกิดนั้นในพระไตรปิฎกเล่มที่ 3 พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ 25 ฉบับมหาจุฬาปรากฏพระนามของพระพุทธเจ้าและพระโอรสก่อนออกผนวดแต่ละพระองค์ไว้แล้วอย่างชัดเจนหากผู้ใดกล่าวอ้างว่าเป็นบุตรของพระพุทธเจ้าแล้วย่อมสามารถขยายใจความและระบุพระนามพระพุทธเจ้าในฐานะพระบิดาและพระนามของตนในฐานะพระโอรสในชาติก่อนได้ 5. ประเด็นที่มีบุคคลกล่าวอ้างว่าพระพุทธเจ้าและเทพเกลียดดอกไม้สีเหลืองให้เอาดอกไม้สีเหลืองออกจากโต๊ะหมู่บูชานั้นไม่ปรากฏหลักฐานในพระไตรปิฎกและขัดกับพระพุทธจริยาโดยเฉพาะเมตตาบารมีและอุเบกขาบารมีและขัดแย้งกับหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมดซึ่งรวมเป็นหัวใจคำสอนของพระพุทธศาสนาคือละความชั่วบำเพ็ญความดีและทำจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ 6. ประเด็นที่มีบุคคลกล่าวอ้างว่าได้แสงสีทองจากพระพุทธเจ้ามาเชื่อมจิตนั้นในหลักอภิญญา 6ไม่มีการเชื่อมจิตและในหลักของพระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทพระพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์เมื่อดับขันธ์ปรินิพพานแล้วจะไม่ปรากฏรูปนามอีกต่อไปดังความที่ว่าชาติสิ้นแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้วทำกิจที่ควรทำสำเร็จแล้วไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป
7. ประเด็นที่มีบุคคลกล่าวอ้างว่าได้รับบัญชาจากพระพุทธเจ้ามาฟื้นฟูศาสนานั้น พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงมอบหมายให้ผู้ใดแต่ตรัสกับพระอานนท์ว่าธรรมและวินัยที่พระองค์แสดงแล้วบัญญัติแล้วเมื่อพระองค์ล่วงไปจักเป็นพระศาสดาของท่านทั้งหลายเรียกว่าที่กล่าวมาทั้ง7ข้อการสอนของลัทธิเชื่อมจิตขัดกับหลักพระพุทธศาสนาอย่างสิ้นเชิงข้อมูลชัดเจนแบบนี้ต้องรอดูกันต่อไปว่าทางสำนักเชื่อมจิตจะออกมาเคลื่อนไหวอย่างไรต่อไป มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ